ค่ะวันนี้นะคะเดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องของผู้หญิงนะคะที่ใครก็อยากรู้หรือบางคนอยากรู้แต่ไม่กล้าไปถามหรือไปหาคุณหมอวันนี้เรามาคุยกันนะคะขอต้อนรับค่ะแพทย์หญิงพัฒนันท์ มัตตธนาพันธ์นะคะผู้เชี่ยวชาญด้านสาขาสูติศาสตร์และนรีเวชวิทยาสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอคะถามก่อนเลยค่ะจริงๆแล้วเรื่องของผู้หญิงเนี่ยส่วนใหญ่มันจะมาจากฮอร์โมนใช่ไหมคะใช่ค่ะไม่ว่าเราตั้งแต่เด็กจนโตพอฮอร์โมนเปลี่ยนเสียงเปลี่ยนรูปร่างเปลี่ยนใช่ไหมคะฮอร์โมนมีความสำคัญยังไงกับผู้หญิงบ้างก็คือฮอร์โมนหลักๆของเพศหญิงนะคะมันก็จะเป็นตัวที่ทำให้เราแสดงลักษณะของเพศหญิงอย่างเช่นการมีหน้าอกนะคะหรือว่าเป็นผิวพรรณนะคะหรือว่าอกเอวสะโพกทั้งหลายเนี่ยค่ะมันก็จะเกิดจากฮอร์โมนเพศหญิงในร่างกายเราค่ะนะคะแล้วอย่างเวลาเราไปตามช่วงอายุแบบนี้บางคนบอกว่าเป็นฮอร์โมนเลยเป็นสิวหรือว่าบางคนเป็นฮอร์โมนประจำเดือนมาผิดปกติอย่างเงี้ยเราสังเกตได้ยังไงแล้วเราควรจะดูแลยังไงคะค่ะก็เริ่มต้นจากพอเราเข้าวัยรุ่นนะคะฮอร์โมนเพศหญิงเนี่ยก็จะมากขึ้นก็จะทำให้สรีระในร่างกายของเราเนี่ยเปลี่ยนไปนะคะก็จะเริ่มจากการมีหน้าอกมีขนรักแร้นะคะหรือว่ามีขนที่อวัยวะเพศพวกนั้นก็จะเป็นฮอร์โมนจากวัยเด็กเข้าสู่วัยรุ่นแล้วก็อาจจะทำให้มีสิวได้ทีนี้พอเข้ามาจนถึงการที่เราเริ่มมีประจำเดือนแล้วตัวฮอร์โมนนะคะมันก็จะเป็นตัวที่ทำให้ผนังมดลูกบางหรือหนาแล้วก็มีประจำเดือนออกมาเป็นผลจากฮอร์โมนทั้งสิ้นเลยค่ะอ๋อเหรอคะแล้วอย่างนี้บางคนที่หมิงไม่รู้ว่ามันความเชื่อถูกหรือความเชื่อผิดนะบางคนแบบเห็นบอกว่ารู้สึกว่าเราไม่ดีสิวขึ้นหรือว่ามาประจำเดือนมาผิดปกติไปซื้อยาคุมกำเนิดทานเองอย่างเงี้ยมันเราทำได้ไหมคะจริงๆแล้วจริงๆแล้วอะค่ะการทานยาคุมก็เป็นฮอร์โมนชนิดหนึ่งเนาะมันก็จะมีผลกับร่างกายของเรานะคะทีนี้หากเราทานผิดวิธีมันก็จะมีความเสี่ยงอาจจะทำให้มีประจำเดือนมามากหรือมาน้อยผิดปกติแบบนี้ก็ได้นะคะจริงๆก็ควรจะอยู่ในการดูแลของคุณหมอใช่ถ้าหากว่าเราจะเริ่มทานเราก็ควรที่จะปรึกษาแพทย์ก่อนว่าอาการของเราเป็นแบบนี้ควรเริ่มทานหรือยังนะคะหรือว่าจะเป็นการคุมกำเนิดก็ตามเราก็ควรที่จะปรึกษาแพทย์ก่อนว่าจะเริ่มทานยังไงก็จะได้รับคำแนะนำที่ถูกต้องค่ะแล้วอย่างเรื่องอาหารล่ะคะอาหารสมมติถ้าเราแบบรู้สึกว่าฮอร์โมนเราไม่โอเคไม่ดีมีอาหารอะไรที่ช่วยเราในการทำให้ฮอร์โมนเราดีขึ้นบ้างไหมคะมีไหมค่ะก็อาหารที่ทำให้มีฮอร์โมนเพศหญิงเพิ่มขึ้นที่เรารู้จักคุ้นเคยเลยค่ะก็คือน้ำมะพร้าวนะคะก็จะเป็นพวกน้ำมะพร้าวหรือว่าเป็นพวกธัญพืชถั่วแบบนี้ค่ะหรือว่าเต้าหู้ก็จะมีฮอร์โมนเพศหญิงเยอะแต่ว่าจริงๆถ้าเราทานเยอะก็ไม่เป็นอะไรเป็นไหมคะใช่ค่ะคือเป็นอาหารที่มีฮอร์โมนเพศหญิงแต่ว่าไม่ได้ทำให้เยอะจนทำให้เราเกิดอาการไม่ใช่ว่าทานเต้าหู้เยอะแล้วหน้าอกจะใหญ่ขึ้นอะไรก็ไม่ได้ขนาดนั้นไม่ได้ขนาดนั้นแต่มันอาจจะช่วยภายในมากกว่าใช่ไหมคะใช่คือมันก็จะทำให้เราอาจจะผิวพรรณดีหรืออะไรแบบนี้ค่ะแต่ว่าคงไม่ได้แบบแสดงลักษณะออกมาชัดเจนมากนักอะค่ะแต่จริงๆถ้าพูดถึงวัยรุ่นเนี่ยมันอาจจะมีปัญหาน้อยกว่าคนที่เป็นเหมือนใกล้หมดประจำเดือนสำหรับคนที่สูงอายุถามนิดนึงเวลาเขาใช้ฮอร์โมนทดแทนแบบนี้ค่ะมันจำเป็นมากไหมคะสำหรับคนที่เข้าสู่วัยทองนะคะเรียกง่ายๆก็คือรังไข่เนี่ยมันสร้างฮอร์โมนเพศหญิงเข้าวัยทองก็คือรังไข่เนี่ยเริ่มผลิตฮอร์โมนได้น้อยลงดังนั้นเนี่ยก็จะมีอาการค่ะอาการก็คือร้อนวูบวาบหงุดหงิดง่ายนะคะหรือว่าบางคนมีความมีเพศสัมพันธ์แล้วมีปัญหาเพราะว่าฮอร์โมนเพศหญิงเนี่ยสร้างเรื่องของสารคัดหลั่งในช่องคลอดเราด้วยนะคะอย่างกรณีที่สำหรับคนที่มีปัญหาเหล่านี้ค่ะก็อาจจะต้องเข้ามาปรึกษาแพทย์เพื่อจะใช้ฮอร์โมนในการรักษาค่ะและอย่างนี้ต้องถามนิดนึงค่ะและอย่างเวลาสาวๆเนี่ยที่เขาดูแลตัวเองมีเชื่อได้ว่าบางคนอาจจะไม่ดูแลแบบไม่ถูกวิธีแหละส่วนใหญ่สาวๆแล้วเนี่ยควรจะดูแลตัวเองยังไงบ้างค่ะก็สำหรับทุกๆคนเลยดีกว่านะคะก็คือถ้าหากว่าเราสามารถที่จะตรวจสุขภาพเราเองได้เนี่ยก็คือตรวจสุขภาพทุกปีนะคะหลังจากนั้นเนี่ยถ้าเป็นผู้หญิงสิ่งที่จะต้องไม่ลืมเลยก็คือเรื่องของการตรวจภายในต้องตรวจปีหนึ่งต่อ1ครั้งไหมคะจะเริ่มที่ว่าถ้าหากว่าไม่เคยมีเพศสัมพันธ์แล้วก็อายุมากกว่า30ปีก็ควรตรวจปีละครั้งแต่ถ้าหากว่ามีเพศสัมพันธ์ตั้งแต่อายุเท่าไหร่ก็ตามอะค่ะถ้ามีเพศสัมพันธ์แล้วเนี่ยก็ควรตรวจตั้งแต่ตอนนั้นเลยแล้วก็ความบ่อยนะคะความถี่ในการต้องตรวจปีละครั้งเหมือนกันก็ปีละครั้งเหมือนกันใช่ค่ะใช่ไหมคะแล้วอย่างนี้เวลามีอาหารการกินมันชอบได้ยินแบบผู้หญิงต้องห้ามกินของหมักของดองมันจะไม่ดีต่อภายในอะไรเงี้ยมันเกี่ยวไหมคะมีการวิจัยออกมานะคะว่าการที่ทานอาหารหมักดองบางครั้งทำให้เกิด
แบคทีเรียในช่องคลอดเนี่ยมันเยอะขึ้น ค่ะ แล้วก็ทำให้เกิดตกขาวมากขึ้นได้ค่ะ แต่ว่ามันก็มีเป็นสาเหตุเหมือนกัน ใช่ค่ะ อาหารประเภทไหนคะที่ไม่ควรจะรับประทานหรือควรจะหลีกเลี่ยงสำหรับผู้หญิง ส่วนใหญ่ก็คือเป็นเรื่องของอาหารหมักดองนะคะ แอลกอฮอล์พวกเนี้ยค่ะ ก็จะส่งผลเสียกับร่างกาย ถ้าหากว่าทานในปริมาณที่เยอะและทานเป็นประจำการสูบบุหรี่แบบเนี้ยก็มีผลนะคะ แล้วสำหรับสาวๆ สมัยนี้ต้องถามก่อน อย่างหมิงเองที่เมื่อสักครู่นี้ถามถึงเรื่องเวลาเป็นสิวแล้วต้องใช้ยาคุมกำเนิดเนี่ยเพราะหมิงเคยมีคุณหมอเนี่ยแนะนำต้องถามอย่างแต่เด็กบางคนเนี่ยเขาไปซื้อทานเอง ค่ะ หมิงอยากจะให้คุณหมอให้ความรู้นิดนึงว่าอย่างน้องๆอาจจะดูอยู่บางทีเราไปใช้ผิดวิธี หรือว่าอาจจะใช้เกินเวลาที่มันควรจะเป็นมันเป็นอันตรายต่อน้องๆไหมอนาคตข้างหน้าอาจจะอยากมีลูกมียากไหมหรืออะไรแบบเนี้ย ค่ะก็การใช้ฮอร์โมนเนี่ยค่ะมีความเสี่ยงในการที่ทำให้เกิดมะเร็งรังไข่มะเร็งเต้านมได้นะคะ ถ้าหากว่าเราใช้แบบที่ผิดวิธีหรือว่าใช้ ค่ะ ในปริมาณที่มากกว่าปกติ อืม ทีนี้สำหรับคนที่ต้องการจะใช้ฮอร์โมนในการรักษาสิว ก็ต้องบอกก่อนว่าสิวอะค่ะมันมีจากหลายสาเหตุ ถ้าหากว่าเป็นสิวจากฮอร์โมนการรักษาด้วยฮอร์โมนก็ทำให้อาการเหล่านี้ดีขึ้น แต่ถ้าหากว่าสิวมันเกิดจากความสกปรกของ ค่ะ เราเอง การใช้ฮอร์โมนมันก็จะไม่ได้ช่วย อ๋อ เพราะฉะนั้นหากที่เราต้องการจะเริ่มใช้ฮอร์โมนเนี่ยค่ะเราก็ควรปรึกษาแพทย์ก่อน ว่าควรจะใช้ยังไงเหมาะสมกับการใช้แล้วหรือยัง คือเราต้องดูสาเหตุก่อน ใช่ ไม่ใช่ว่าเห็นคนนู้นทำดีคนนี้ทำดีแล้วไปทานเหมือนเขา ใช่ มันก็เป็นไปไม่ได้ ใช่ค่ะ แล้วอย่างคนสูงอายุที่หรือเรียกว่าวัยทองเนี่ยค่ะ ค่ะ เขาควรจะมีการดูแลตัวเองแบบไหน บางคนแบบเป็นหนักมากนะบางทีหมิงเห็นแบบคุณป้าแบบเพื่อนแม่เพื่อนอะไรเงี้ยเขาเป็นแบบอุ๊ยอารมณ์เสียหงุดหงิดร้อนวูบวาบเงี้ยเรามีวิธีแก้ให้เขาไหมคะ ค่ะก็สำหรับคนที่เข้าวัยทองแล้วก็มีอาการมากนะคะก็การใช้ฮอร์โมนก็จะช่วยทำให้การใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยดีขึ้น อารมณ์ก็จะดีขึ้น นอนหลับง่ายขึ้น ค่ะ นะคะคนรอบข้างก็จะสบายใจไปด้วย อืม เพราะว่าไม่อารมณ์เสียใส่เขา มัน อางงี้ เกี่ยวกับ ค่ะ การนอนหลับด้วยเหรอคะสำหรับ มีผล ฮอร์โน ค่ะมีผลทำให้นอนไม่หลับอย่างเงี้ยค่ะมีผลด้วย ผมร่วงมีผลไหมคะ มีผลค่ะ คือตอนนี้ผมร่วงอยู่ กำลังงงว่ามันเป็นเกี่ยวกับอาจจะเป็นระบบภายในอย่างนี้ใช่ไหมคะ อาจจะ ไปตรวจได้ไหมคะแบบเนี้ย คือโดยปกติแล้วมันอาจจะไม่ได้ไปตรวจหาฮอร์โมนว่าเราผิดปกติโดย ค่ะ ตรงหรือเปล่าอะค่ะ ถ้าหากเป็นแค่เรื่องผมเราจะใช้วิตามินก่อนดูว่ามันดีขึ้นไหมอย่างเงี้ยก่อนนะคะ อืม ไม่จำเป็นที่จะต้องรักษาด้วยฮอร์โมนทุกราย เอาละค่ะ ถ้าอย่างนั้นนะคะ สุดท้ายเดี๋ยวให้คุณหมอฝากถึงสาวๆหน่อยละกัน ในการดูแลตัวเองสักครั้งหนึ่งหรือว่าเวลาไปหาคุณหมอบางคนส่วนใหญ่ชอบกลัวที่จะไปการตรวจภายในมีว่าจริงๆเป็นสิ่งสำคัญมากเลย ใช่ ให้คุณหมอ ค่ะ ฝากสักนิดนึงค่ะ ค่ะก็สำหรับผู้ที่เป็นผู้หญิงทุกคนนะคะ การตรวจภายในเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญนะคะ แล้วก็การตรวจภายในสมัยเนี้ยไม่ได้เจ็บแล้วก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่ทุกคนคิดนะคะ แล้วก็เราควรจะตรวจอย่างน้อยปีละครั้งนะคะ นะคะ ก็ลองทำตามที่คุณหมอแนะนำดูแล้วกันนะคะ เพื่อสิ่งที่ดีๆกับตัวเรานะคะ วันนี้ขอบคุณมากนะคะสำหรับนายแพทย์หญิงนะคะพัฒนันมากๆค่ะขอบคุณนะคะ เอาล่ะคุณผู้ชมค่ะในช่วงหน้านะคะ ถ้าใครอยากหุ่นดีห้ามเปลี่ยนช่องไปไหนค่ะ Let it night